ความหมายของวันสำคัญวันปีใหม่ในประเทศไทยนั้นแต่เดิมเราถือเอาวันแรม1ค่ำเดือนอ้ายซึ่งตรงกับเดือนมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับคติแห่งพระพุทธศาสนาที่ถือช่วงเหมันหรือหน้าหนาวเป็นการเริ่มต้นปีต่อมาได้เปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์คือถือเอาวันขึ้น1ค่ำเดือน5เป็นวันขึ้นปีใหม่งาตรงกับวันสงกรานต์ดังนั้นในสมัยโบราณเราจึงถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย วันตรุษจีนเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนคล้ายกับวันสงกรานต์ของไทย ชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้อย่างมาก มีการหยุดงานเป็นเวลายาว โรงเรียนสถาบันการศึกษาปิดเทอม ปิดเรียนฤดูหนาว ในช่วงนี้ เหลือเพียงแต่บางอาชีพที่ต้องทำหน้าที่พิเศษที่ไม่สามารถหยุดงานได้ ในวันตรุษจีนหน่วยงานห้างร้านต่างจะหยุดงานเป็นเวลา 3-4 วันเพื่อเตรียมจัดงานปีใหม่นี้ วันวาเลนไทน์เริ่มมีขึ้นตั้งแต่ยุคที่จักรวรรดิโรมันเรืองอำนาจในยุคนั้น วันที่ 14 กุมภาพันธ์ของทุกปีถูกจัดให้เป็นวันหยุดเพื่อเป็นเกียรติแด่เทพเจ้าจูโนผู้เป็นจักรพรรดิแห่งเทพเจ้าโรมัน นอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศและการแต่งงาน และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งลูเพอร์คาเลีย การดำเนินชีวิตของหนุ่มสาวจะถูกตัดขาดออกจากกันอย่างสิ้นเชิง วันมาฆบูชาเดิมเรียกว่าวันมาฆปุณมีหมายถึงวันที่พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงในเดือนมาฆะส่วนมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะคือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งวันมาฆบูชานี้เราทราบกันว่าเป็นวันที่พระภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมายและมีเหตุอัศจรรย์พร้อมกัน4ประการเรียกว่าจตุรงกสันนิบาตการประชุมพร้อมกันด้วยองค์4และในวันนี้พระพุทธเจ้าทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเราถือกันว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาวันจักรี Chakri Memorial Day คือวันที่ระลึกถึงมหาจักรีบรมราชวงศ์เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีลาวกัมพูชาอีกทั้งยังเริ่มก่อสร้างพระนครแห่งใหม่ในเวียดนามกรุงเทพมหานครโบราณรัตนโกสินทร์ที่นับว่าเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ถัดจากกรุงธนบุรีอินเดียซึ่งเมื่อครั้งที่กรุงธนบุรีเป็นราชธานีนั้นมีอาณาบริเวณรวมทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาแต่เทศกาลโฮลีทำให้เป็นเมืองหลวงที่มีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมืองโดยจะจัดให้มีขึ้นในทุกวันแรม1ค่ำเดือน4ซึ่งก็คือเดือนมีนาคมสงกรานต์เป็นคำในภาษาสันสกฤตที่หมายถึงการเคลื่อนย้ายเป็นกรุงเทพมหานครโดยเป็นการอุปมาถึงการเคลื่อนย้ายการประทับในจักรราศีช่วงเวลาตั้งแต่การเคลื่อนเข้าสู่ปีใหม่ตามความเชื่อของไทยและบางประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มักเรียกกันว่าสมัยรัตนโกสินทร์นั้นมีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกับที่เคยเรียกยุคสมัยที่ผ่านมาในสยามกันว่าโดยพระเจ้าแผ่นดินในสมัยรัตนโกสินทร์ได้สืบสันตติวงศ์ต่อเนื่องกันมาในราชวงศ์เดียวกันจนถึงปัจจุบันทางดาราศาสตร์มี9รัชกาลรวมระยะเวลาแล้วกว่า234ปีสงกรานต์คือประเพณีของประเทศไทยลาวกัมพูชาพม่าชนกลุ่มน้อยชาวไตแถบเวียดนามและมณฑลยูนานของจีนรวมถึงศรีลังกาและประเทศทางตะวันออกของประเทศอินเดียสันนิษฐานกันว่าประเพณีสงกรานต์นั้นได้รับวัฒนธรรมมาจากเทศกาลโฮลีในอินเดียแต่เทศกาลโฮลีจะใช้การสาดสีแทนโดยจะจัดให้มีขึ้นในทุกวันแรม1ค่ำเดือน4ซึ่งก็คือเดือนมีนาคมสงกรานต์เป็นคำในภาษาสันสกฤตที่หมายถึงการเคลื่อนย้ายส่วนมาฆบูชาโดยเป็นการอุปมาถึงการเคลื่อนย้ายการประทับในจักรราศีหรือการเคลื่อนเข้าสู่ปีใหม่ตามความเชื่อของไทยและบางประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราทราบกันว่าเป็นวันที่พระภิกษุสงกรานต์นั้นมีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณคู่กับตรุษจึงมักเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์หมายถึงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดิมทีวันที่จัดสงกรานต์นี้นั้นจะมีการคำนวณทางดาราศาสตร์แต่ในปัจจุบันได้มีการกำหนดวันที่แน่นอนคือ
ตั้งแต่ 13-15 เมษายน แต่เดิม วันขึ้นปีใหม่ไทยคือวันเริ่มปีปฏิทินของไทยจนถึงพุทธศักราช 2431 และได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นวันที่ 1 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่จนถึงพุทธศักราช 2483 วันแรงงานเมื่อ 130 กว่าปีก่อนขณะที่โลกเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการใช้เครื่องจักรควบคู่กับแรงงานมนุษย์ โดยไม่มีสวัสดิการหรือข้อตกลงที่ชัดเจนระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง จนกระทั่งราวปีพุทธศักราช 2432 แรงงานในสหรัฐอเมริกาได้เรียกร้องให้กำหนดชั่วโมงการทำงานสูงสุดวันละ 8 ชั่วโมง รวมถึงให้ทบทวนสิทธิของแรงงานด้านอื่นตามความเหมาะสม กลายเป็นการชุมนุมที่จัตุรัสเฮมาเกต การปะทะระหว่างแรงงานและตำรวจส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ทั่วโลกยกย่องความกล้าหาญของการต่อรองครั้งนั้นระหว่างขบวนการแรงงานและรัฐ ด้วยการกำหนดให้วันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานสากลหรือที่เรียกว่า Mayday Mayday การปะทะกันระหว่างแรงงานกับรัฐเกิดขึ้นในหลายๆ ประเทศเพื่อเจรจาต่อรองให้เกิดการจ้างงานอย่างเป็นธรรม รวมถึงจัดสวัสดิการที่เหมาะสมด้านความปลอดภัยต่อสุขภาพของแรงงานขณะทำงาน ตัวอย่างประเทศที่หยุดงานในวันที่ 1 พฤษภาคมเพื่อฉลองวันเมเดย์ได้แก่ สหรัฐอเมริกา จีน เยอรมนี เดนมาร์ก บัลแกเรีย ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ อิตาลี กรีก อินเดีย ศรีลังกา เวียดนาม ลาว ไทย เป็นต้น